Facebook Business Suite 101 สอนการตั้งค่าเมนูเชื่อมโยงบัญชี Instagram บนสมาร์ทโฟน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova IT 25 ชั่วโมงของภายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการนะครับเชื่อมโยงนะครับ ID นะครับหรือบัญชี Instagram นะครับกับตัว Facebook Business Suite นะครับเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะฮะเพื่อนๆสามารถกดตัวไอขวามือบนของคลิปนี้นะครับจะมีเพลย์ลิสต์นะสอนวิดีโอนะครับมากมายนะหลายซีรีส์ครับ400 กว่าตอนนะจ๊ะก็ไปชมกันได้นะครับโอเคก็เปิดโปรแกรมนะครับแล้วก็เข้าสู่หน้าต่างแบบนี้ได้เลยนะฮะก็คือหน้าต่างหลักนั่นเองเพื่อนๆสามารถกดที่ขวามือด้านล่างสุดนะครับจะมีสี่เหลี่ยมเล็กๆนะกดเข้ามานะฮะจะมีป๊อปอัพขึ้นมานั่นแหละครับคือเมนูนั่นเองนะฮะให้เรากดคำว่าการตั้งค่านะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับที่อยู่ทางด้านขวานะฮะกดเข้าไปจากนั้นรอแป๊บหนึ่งนะครับจะเข้าสู่หน้าต่างของการตั้งค่านั่นเองให้เราสังเกตนะครับตรงกลางจอจะมีคำว่า Instagram นั่นเองแล้วก็จะมีตัวสีน้ำเงินนะครับข้อความเขียนว่าเชื่อมต่อนะครับให้เรากดเข้าไปเลยนะฮะรอแป๊บหนึ่งนะครับก็จะมีหน้าต่างแบบนี้หมายความว่าเราสามารถเชื่อมโยงกับ IG ได้นั่นเองซึ่งเพื่อนๆต้องทำการดาวน์โหลดโปรแกรม Instagram นะครับแล้วก็เชื่อมโยงไว้ให้เรียบร้อยนะครับเราจะสามารถเชื่อมโยงได้อย่างรวดเร็วนั่นเองแล้วเราก็อ่านให้เรียบร้อยก่อนนะครับว่าตั้งค่ายังไงนะโอเคเมื่อเราอ่านจบแล้วนะครับให้เราสังเกตปุ่มสีน้ำเงินที่อยู่ด้านล่างจอนะครับจะเป็นสีฟ้าน้ำเงินนะเขียนคำว่าเชื่อมต่อบัญชีนั่นเองกดเข้าไปเลยนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับนะโอเคนะเชื่อมต่อไปนะครับหลุด อ๋อครับให้เราไปที่ Google Chrome นะครับนะนะครับโอเคนะครับก็จะเข้าสู่นะครับหน้าต่างของการเชื่อมต่อนะเราต้องเชื่อมต่อไว้ในตัว Google Chrome ด้วยก็ดีนะครับก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับให้เรากดดำเนินการต่อไปเลยนะได้เลยนะครับนะแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะจากนั้นกดนะครับคำว่ายืนยันนะครับนะกดเข้าไปนะรอสักครู่หนึ่งนะครับระบบจะทำการยืนยันนะครับนะโอเคนะครับตอนนี้ได้เชื่อมโยงกับ Instagram นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูที่หน้าต่างของตัวแอปนะว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวต้องปิดตัวนี้ไปก่อนนะเพื่อความรวดเร็วนะมาเข้ามาหน้าต่างเดิมนะครับโอเคเมื่อเราเชื่อมโยงกับตัวโปรแกรมที่อยู่ใน Google Chrome นะครับก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ทันทีเลยนะก็คือเชื่อมโยงเสร็จแล้วก็ปิดทิ้งไปเลยนะครับก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับกดซ้ายมือด้านบนสุดนะครับกดเข้าไปนะครับระบบนะครับก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับสังเกตไหมฮะตัวหนังสือที่ตรง Instagram นะครับจะมีเป็นตัวสีแดงแทนนะครับเขียนว่ายกเลิกการเชื่อมต่อนะครับเราสามารถกดเข้าไปนะครับเพื่อทำการยกเลิกการเชื่อมต่อด้านล่างได้นั่นเองนะจ๊ะโอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ